สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง Filling Result หรือการอ่านผลที่ได้จากซอฟต์แวร์ Modex 3D ในขั้นตอนการ Filling กันนะคะ หลังจากที่เราทำการรัน Simulation เรียบร้อยแล้ว จะมีผลวิเคราะห์แสดงขึ้นมาในแถบด้านซ้ายมือ ซึ่งเราได้ทำการรัน 4 ผลวิเคราะห์ นั่นก็คือ Filling หรือการฉีด Packing หรือการอัดย้ำ Cooling หรือการหล่อเย็น และ Warpage หรือการบิดงอค่ะ ในวันนี้เราจะมาเริ่มดูในผลของ Filling กันนะคะ เมื่อกดไปที่ลูกศรด้านหน้า Filling จะแสดงผลวิเคราะห์ต่างๆที่ได้จากการรันผล Filling ค่ะ โดยเราจะมาดูในช่วงของ EOF หรือ End of Filling ซึ่งเป็นช่วงหลังกระบวนการฉีดนั่นเอง ซึ่งในเคสนี้ EOF คือ 0.13 วินาที ผลวิเคราะห์แรกที่เราจะมาดูคือผล Melt Font Time เมื่อเรากดเข้าไปผลจะแสดงออกมาในลักษณะกราฟซึ่งจะปรากฏเป็นระดับสีไล่กันไป โดยจะเริ่มตั้งแต่วินาทีที่ 0 ถึง 0.13 โดยสีแดงจะเป็นจุดเริ่มไหล หรือ 0 วินาที และปลายสุดเป็นสีน้ำเงิน นั่นก็คือ 0.13 วินาที เราสามารถดูผลเพิ่มเติมได้โดยการกดแท็บ Result ด้านบน ตรงนี้จะสามารถแสดงผลให้เล่นเป็นแอนิเมชันได้โดยการกด Playซึ่งถ้าเราดูภาพเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกว่าแอนิเมชันเล่นช้าหรือเร็วเกินไปก็สามารถเข้าไปกดที่ Animation Option และปรับความเร็วช้าลงได้ค่ะจากนั้นให้ลองกดเล่นอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่าสปีดของแอนิเมชันการไหลจะช้าหรือเร็วลงแล้วซึ่งจะเห็นการไหลของที่ไหลจากสปูไป Cavity ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเราสามารถบันทึกภาพแอนิเมชันนี้เก็บเป็นไฟล์วิดีโอได้โดยกดไปที่วิดีโอในแถบด้านบนและเลือก Melt Front ตรงนี้เราสามารถปรับตำแหน่งชิ้นงานให้พอดีกรอบสีแดงและสามารถเลือกชนิดของไฟล์ที่จะบันทึกได้ว่าจะเป็น ZIP ไฟล์ AVI หรือ MP4 ค่ะเราจะเลือกบันทึกเป็น ZIP ไฟล์กันนะคะจากนั้นกดที่ Start เพื่อทำการบันทึกไฟล์วิดีโอเมื่อโปรแกรมรันครบ 100% แล้วให้คลิกที่โฟลเดอร์ก็จะเห็นไฟล์วิดีโอที่เราได้บันทึกเอาไว้แล้วโดยวิดีโอที่บันทึกมาส่วนมากจะใช้ในการทำรีพอร์ตค่ะผลวิเคราะห์ต่อมาคือ AirTab เมื่อกดเข้าไปจะแสดงผลออกมาเป็นลูกวงกลมสีฟ้าซึ่งก็คือฟองอากาศสะสมที่อาจเกิดขึ้นได้ในบริเวณไหนบ้างของชิ้นงานโดยส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในจุดสุดท้ายของหน้าตัดการไหลผลวิเคราะห์ต่อมาคือเวลไลน์จะแสดงเป็นเส้นสีแดงซึ่งเส้นที่เห็นอาจจะเกิดเส้นเวลไลน์ได้ในชิ้นงานโดยเกิดจากการที่ของไหลสองฝั่งไหลมาชนกันเราสามารถดูผลประกอบได้ระหว่างผล Melt Front Time AirTab และ Well Line ค่ะโดยกดแท็บ Display ด้านบนและกดเลือกทั้ง2ผลจะเห็นได้ว่าซอฟต์แวร์แสดงผลหน้าตัดการไหลพร้อมทั้งผล AirTab และ Well Line โดยสังเกตว่าเส้น Well Line จะเกิดขึ้นระหว่างตำแหน่งเกจของทั้ง2ฝั่งซึ่งเราสามารถดูต่อได้ว่าเส้นเวลไลน์ที่ปรากฏจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่โดยกดที่ผลเวลไลน์ Meeting Angle ผลนี้แสดงเป็นกราฟขึ้นมาซึ่งเป็นมุมองศาที่ของไหลๆมาชนกันตามทฤษฎีแล้วมุมองศาที่มากกว่า135องศาจะเรียกว่าเส้นเมลไลน์ซึ่งจะทำให้มองเห็นเส้นรอยเชื่อมได้ไม่ชัดเจนแต่ถ้ามุมที่ชนกันต่ำกว่า135องศาอาจจะเกิดเป็นปัญหามองเห็นเป็นเส้นเวลไลน์ได้ค่ะต่อมาเราสามารถดูต่อได้อีกในผลของ Well Line Temperature ซึ่งผลนี้จะแสดงเป็นอุณหภูมิของไหลที่ไหลมาชนกันค่ะโดยเราจะเลือกดูที่ค่าเรนจ์ของจุดหลอมเหลวของวัสดุที่เลือกใช้ว่ามีอุณหภูมิเท่าไรและถ้าหากกราฟที่แสดงอยู่ในช่วงเรนจ์จุดหลอมเหลวของ Material ที่เราใช้จะทำให้เส้น Well Line ที่แสดงขึ้นมาอาจถูกหลอมตัวกันทำให้มองไม่เห็นเส้นรอยเชื่อมหรือเห็นได้ไม่ชัดเจนค่ะต่อมาคือผลวิเคราะห์เกจ Contribution จะใช้ในกรณีที่ออกแบบตำแหน่งเกจมากกว่า1เกจผลนี้เอาไว้ดูความสมดุลของเกจในแต่ละตำแหน่งที่วางไว้สังเกตดูจากแถบด้านขวาจะบอกเปอร์เซ็นต์ในแต่ละเกจเกจที่1เป็น 31% เกจที่2เป็น 33% เกจที่3เป็น 35% ซึ่งในกรณีนี้ชิ้นงานที่ซับซ้อนผลวิเคราะห์นี้จะมีประโยชน์มากในการวางตำแหน่งเกจให้มีเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันต่อไปคือผลวิเคราะห์ Pressure จะแสดงให้เห็นแรงดันที่กระจายตัวในชิ้นงานและใน Runner โดยเราจะดูค่า Pressure นี้ในช่วง VP Switch หรือช่วงที่เปลี่ยนจากขั้นตอนการ Filling เป็น Packing ซึ่งในกราฟจะแสดงค่าแรงดันสูงสุดอยู่ที่
88 เมกะปาสคาลในผลนี้เราสามารถที่จะดูแรงดันที่สูญเสียจากรันเนอร์ได้ โดยการกดซ่อนตัวชิ้นงานไปก่อน กราฟแสดงค่าแรงดันที่กระจายตัวเฉพาะในตัวรันเนอร์เราสามารถที่จะนำค่าที่แสดงมาคำนวณต่อว่าเราสูญเสียแรงดันจากตัวรันเนอร์ก่อนเข้าชิ้นงานจริงไปเท่าไรโดยเคสนี้สามารถนำ88ลบกับ 3 จากกราฟเราก็จะรู้ว่าเราสูญเสียพลังงานหรือแรงดันไปประมาณ80เมกะปาสคาลซึ่งทางลูกค้าสามารถปรับแก้ตัวดีไซน์ของรันเนอร์ได้หากสูญเสียพลังงานที่มากเกินไปซึ่งจะทำให้แรงดันที่ดันของไหลเข้าตัวชิ้นงานนั้นไม่เพียงพอทั้งหมดนี้เป็นเพียงผลลัพธ์บางส่วนที่สามารถอ่านผลการวิเคราะห์ได้จากโมเด็ก TD ในขั้นตอนการฟิลลิ่งนะคะครั้งต่อไปจะเป็นการอ่านผลวิเคราะห์ในขั้นตอนการแพ็คกิ้งค่ะสามารถติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมค่ะ We are Moldex 3D 2020 Beyond Simulation.